นเป็นมาเที่ยวทะเลนะครับทะเลบางแสนนั่นถ่ายที่นั่งด้วยดินั่งอยู่ตรงนั้นนะซูมดิซูมเอาซูมได้แล้วไงเอาแล้วเอาขอนั่นหน่อยอ๋อเก็บขยะไงอัดคลิปอยู่นะอุ้ยเปื้อนตีนหมดแล้วอ่ะนะถ่ายวิวด้วยก็ใส่แว่นก่อนมาลุยดิลมโคตรเย็นอ่ะเบื้องตีนหมดเลยเอามาถืออีกมือนึงอ่ะ วางไว้นั่นแหละ แล้วมันมีหอยอ่ะ ถอดไว้ แล้วค่อยถือไป แล้วหยบาทนะไม่มีแดดเลยอ่ะเฮ้ยมาดูนี่มาดูสีเทาเอ้าเอาถ่ายรูปมาพอยังพอยังโอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับมาเราปิดคลิปเองถือไอ้ก็